สวัสดีครับผมสกายเองนะ คลิปนี้นี่ผมนี่มาพร้อมกับหุ่นเหล็กเลยนะ มันเป็นหุ่นพลาสติกประกอบหุ่นเหล็กนะหรือจะเรียกว่าโซออฟโชโคคินก็ได้นะมีชิ้นส่วนประกอบเป็นเหล็กนั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็นหุ่นเหล็กตัวที่3ที่ผมมีนะที่ผมเอามารีวิวตัวที่3ก่อนเลยเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวล่าสุดนะที่ออกมาแล้วโอ้โหผมเห็นแล้วรู้สึกถูกชะตาโดนใจเลยนะคือมันตัวมีลักษณะคล้ายกับฟรีดอมกันดั้มนะซึ่งแบบผมค่อนข้างจะชอบฟรีดอมกันดั้มมากเลยนะแล้วได้เจอรูปร่างที่มันโอ้โหมันแปลกๆประหลาดอะที่ดูแล้วแบบมันดูแล้วมันว้าวแล้วลูกเล่นมันเยอะนะผมก็อยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะกับนี่เลยครับงานของค่ายจีนนะโซอี้นะเนี่ยกล่องเบลเลอร์เลยครับเนี่ยโซอี้นะโซอี้โมเดลก็เป็นตัวที่มีชื่อว่า Phantom Transformation นะ จริงๆน่าจะเรียกว่า Phantom Freedom นะโอ้โหคือมันค่อนข้างจะเหมือน Freedom ทั้งรูปลักษณ์แล้วก็สีสันนะแต่จะแตกต่างตรงรายละเอียดนะเพราะว่าเหมือนกับได้แรงบันดาลใจมาจาก Freedom แบบเต็มๆเลยนะมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าโอ้โหเฮ้ยน่าสนใจนะกับตัวนี้นะเพราะว่ามันเป็นหุ่นเหล็กด้วยนะหุ่นเหล็กนี่คือข้อดีคือผมค่อนข้างจะรู้สึกว่าแบบเครื่องกลเครื่องกลข้างในอะไรเนี้ยเครื่องยนต์มันรู้สึกแบบมันให้ฟีลลิ่งแบบเป็นหุ่นยนต์อะเพราะมันเป็นเหล็กอะมันไม่เหมือนพลาสติกที่ออกมาแล้วเบาๆหวิวนะไอ้นี่มันจะแบบมีน้ำหนักแล้วดูเคลื่อนไหวดูมั่นคงแข็งแรงนะมันเลยทำให้รู้สึกโอ้ยจิตวิญญาณเหล็กไหลของผมขนลุกสู้เลยนะแล้วตัวนี้คือแม่งต้องลองอะ มาเดี๋ยวเรามาดูของข้างในกันดีกว่าครับมาครับแล้วมาถึงกับตัวพระเอกของงานนะครับนั่นก็คือโครงเหล็กสำเร็จรูปนั่นเองครับมาเป็นแพ็คอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันโอ้ยมาถึงนี่ก็น้ำหนักเหล็กนะน่าจะราวๆโลนึงได้มั้งเนี่ยโอ้โหดูดีเทลก่อนครับดีเทลเครื่องยนต์กลไกโอ้โหสวยงามมาเนื่องจากว่ามันเป็นโครงเหล็กสำเร็จนะฉะนั้นเราต้องมาลองขยับดูก่อนนะโอ้โหว่าเป็นยังไงนะจุดขยับเริ่มที่ตรงเอวก่อนแล้วกันมันต้องหมุนได้โอ้โหอย่างนั้นโอ้โหโอ้มันฝืดมากเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมก็เอาออกมาโอ้โหโคตรแน่นเนี่ยครับบางทีเราก็ต้องถอดออกมาเป็นชิ้นๆนะเพื่อมาโอ้โหมาวอร์มนะเพราะว่ามันเหมือนกับเขาประกอบมาในโรงงานอ่ะแล้วมันไม่น่าจะไม่ใช่มนุษย์ทำนะมันก็เลยแบบโอ้โหแน่นจัดอ่ะผมว่าใครจะไปยัดได้วะเนี่ยโอ้โหมาถึงก็ช่วงเอวนี่คือโคตรแน่นนะครับเดี๋ยวมาดูจุดขยับก่อนดีกว่าครับเราต้องดูเป็นทีละส่วนนะเพื่อเราจะได้รู้ว่ามันขยับตรงไหนเราจะได้ขยับไม่พลาดนะถึงจะเป็นหุ่นเหล็กนะแต่ว่ามันมีบางส่วนเป็นพลาสติกนะเพราะว่ามันจะมีเหล็กแค่บางชิ้นนะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพลาสติกนะไอตรงนี้เป็นเหล็กนะฮะตรงช่วงเดี๋ยวครับโอ้โหแน่นไปหมดครับโอ้โหดูฟังเสียงโอ้โหแค่จับขยับนี่นิ้วผมก็จะแทบจะระบมแล้วนะครับโอ้โหดูเดี๋ยวนะมีตรงไหนมั่งมีบัตเตอร์ไฟจอยนะครับตรงนี้เป็นบัตเตอร์ไฟจอยอ๋อนี่อันนี้ยังรู้สึกลื่นๆหน่อยนะออกมาได้อย่างนี้โอ้โหแล้วนี่คือจุดขยับตรงหัวไหล่นะครับโอ้โหฟังเสียงโอ้โหโคตรแน่นบอกเลยนะถือดาบใหญ่ๆก็คือแบบไม่มีวันล่วงอ่ะมันแน่นจัดเลยว่ะโอ้โหดูคือก่อนหน้านี้ผมมี2ตัวนี่คือมันเป็นของไอรอนทอยนะซึ่งเป็นการที่เอาเหล็กมาต่อกับพลาสติกคือต่อโครงเองอ่ะแต่นี่เป็นโครงสำเร็จตัวแรกที่ผมมีเลยนะโอ้โหแม่งแน่นจัดเลยว่ะเดี๋ยวโอ้โหดูเสียงฟีดตลอดเลยครับ
เนี่ยนี่คือต้นแขนท่อนบนโอ้โหแน่นมากแล้วตรงนี้ก็เป็นข้อต่อนะข้อต่อดับเบิลจอยอันนี้ยังเบาหน่อยนะมันเป็นเหล็กกับพลาสติกนะตรงนี้เป็นเหล็กกับพลาสติกโอเคนี่ยังลื่นหน่อยนะโอ้โหแต่ถ้าเป็นพลาสติกกับพลาสติกนี่แบบนี่ก็ประมาณนี้นะแล้วก็อะไรวะตรงนี้ขยับได้ไหมโอ้โหสามารถงอตัวได้นิดนึงนะอย่างฝืดโอ้เดี๋ยวตรงนี้ได้ไหมโอ้โหโอ้มันขยับได้นะตรงช่วงเอวอ่ะโอ้โหแต่แน่นมากเลยอ่ะโอ้โหมาเดี๋ยวดูส่วนอื่นกันดีกว่าส่วนจุดขยับตรงช่วงเอวนะตรงนี้ขยับได้นะครับโอ้โหแล้วก็ช่วงขายกเตะขาขึ้นโอ้โหโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยบวชชีเดี๋ยวไหนๆก็ยกขึ้นมาละเดี๋ยวลองดับเบิลจอยตรงหัวเข่านะอันนี้ง่ายอยู่มีจุดขยับตรงนี้ด้วยดูโอ้โหโคตรสวยโคตรแน่นโอ้โหเดี๋ยวขอด้านข้างครับโอ้โหเสียวหักเลยเนี่ยไอ้ตรงนี้มันไม่ใช่พลาสติกนะไม่ใช่เหล็กนะตรงนี้เป็นพลาสติกนะโอ้โหแต่แน่นโคตรฟังเสียงโอ้โหสุดจัดโอเคแล้วก็มีจุดขยับตรงข้อเท้าโอ้โหโอ้โหโอ้ไม่ไปแล้วว่ะเดี๋ยวแน่นโคตรผมปวดนิ้วแล้วว่ะแต่ตรงนี้ได้อยู่นะโอเคยกปลายเท้าได้ฝืดๆหน่อยนึงกำลังดีโอ้แต่ตรงข้อเท้าไม่ได้เลยว่ะผมไม่ไปเลยอ่ะโอ้เดี๋ยวตอนนี้ตัวโครงเหล็กของ Phantom Freedom ของผมนี่ผมเอาไปต้มอยู่นะเพราะว่ามันโคตรจะแน่นเลยว่ะก็เลยต้องเอาไปต้มนะระหว่างต้มนี่เราก็มาดูแผงมันก่อนครับโอ้โหแผงมันนี่คือมันทำดีเทลมาค่อนข้างจะโคตรจะคมเลยว่ะเนี่ยเขาทำดีเทลมาคมมากเลยนะโอ้โหคมชัดสวยอ่ะแต่โอ้โหดูดิเนี่ยมันมีเกรดแค่เกรดเดียวยึดเท่านั้นเองอ่ะอันนี้มี2เกรดยึดแต่โอ้โหดูดิไอ้พวกนี้นี่คือเนี่ยดูดิโคตรจะเสียวเลยดูดิโอ้โหเฮ้ยทำไมค่ายนี้โซอี้เนี่ยมันใช้เกรดเดียวยึดอ่ะโอ้โหนี่ถ้าเป็นของโบคีนี่คือล่วงละนาวแล้วนะอันนี้คือเกรดมันหนากว่าของโบกีหน่อยนึงนะโอ้โหแต่เสียวล่วงอ่ะเนี่ยต้องระวังเสี่ยงหายหลุดออกจากแผงเลยนะเนี่ยอันนี้คือแผง C นะแผง C เนี่ยเดี๋ยวมาดูแผงสีดำแผง I สีออกม่วงๆโอ้โหดูดิโอ้โห
เนี่ยดูดิชิ้นเล็กๆมีเกจยึดมานิดเดียวอ่ะโอ้โหอันนี้ต้องระวังหายเลยนะแล้วนี่ร้อนๆนี่คือมันมีเปล่าวะไม่น่ามีนะเพราะถ้ามีมันก็ต้องมีตัวเลขรันนัมเบอร์นะโอ้แม่งอย่างเสียวอ่ะเฮ้ยโอ้ล็อกอย่างนี้น่ากลัวมากอันนี้เป็นแผงสีเงินที่เขาทำมานะเป็นมาแบบพ่นเลยว่ะเนี่ยแผง B มันพ่นมานะมันคงเป็นแผงดำมาก่อนอ่ะแล้วมันก็พ่นสีเงินมาแล้วก็มีพ่นสีเมทัลลิกเขียวโอ้โหแต่เกรดเดียวว่ะเนี่ยมันล็อกมาแค่เกรดเดียวนี่เสียงหายมากเลยนะโอ้โหมันล็อกเกรดเดียวแทบจะทุกแผงเลยว่ะแต่สีเงินมันเงาสวยดีนะเนี่ยเนียบโอ้โหแต่เสียวหายว่ะพระเจ้าผมไม่กล้าแกะต่อแล้วว่ะเดี๋ยวไปประกอบเลยดีกว่าฮะกลัวชิ้นส่วนมันหลุดว่ะเพราะว่ามันใช้เกรดเดียวมายึดเลยอ่ะดูเดี๋ยวโอ้โหเฮ้ยมันโอ้โหแม่เจ้าเพื่อนๆดูแผงนี้แผงเฮดโอ้โหดูดิเฮ้ยโอ้โหทำไมมันวางอย่างนี้วะเนี่ยโอ้เนี่ยเสียวหายนะเนี่ยมันดูดิโอ้โหดูดิมันเอ็นแล้วอ่ะมันจะหักไหมเนี่ยโอ้โหดูดิโอ้นี่ต้องระวังเลยนะเวลาแกะเนี่ยชิ้นส่วนอาจจะกระเด็นหายหรือหายตอนที่เราเอาออกมาเนี่ยแหละโอ้โหดูโอ้ทำไมค่ายนี้มัน แค่แกะแผงยังลุ้นระทึกเลยว่ะเฮ้ยจะต่อเป็นตัวได้ไหมเนี่ยหลังจากที่ผมได้เอาไอ้พวกโครงเหล็กชิ้นส่วนบางส่วนที่มันโคตรจะแน่นนี้ไปทำการหล่อลื่นโดยการเอาไปต้มให้มันเดือดๆเลยนะ แล้วก็พอต้มเสร็จแล้วก็มาดูว่ามันขยับขยื่นหล่อลื่นได้แล้วหรือยังนะพอมันรู้สึกโอเคหน่อยแล้วผมก็เลยมาประกอบจนเสร็จจนกลายเป็น Phantom Freedom ตัวนี้เลยนะโอ้โหบอกเลยนะรูปลักษณ์ที่เห็นนี่เป็นอะไรที่โอ้โหโคตรจะสวยหล่อเท่บาดตาบาดใจมากเลยนะ ดูครับขนาดมีปีกแบ็คแพ็คที่ค่อนข้างจะดูใหญ่เทอะทะแล้วก็น่าจะหนักนะแต่ว่ามันยังยืนได้อย่างมั่นคงเลยนะนี่คือข้อดีของหุ่นที่เป็นหุ่นเหล็กนะเพราะว่ามันมีขาเป็นเหล็กน้ำหนักโคตรเยอะนะสามารถที่จะแบกได้ทั้งแพ็คหลังเลยนะเนี่ยมันทำให้มันยืนได้แบบนิ่งสนิทแบบที่ไม่สะเทือนอะไรทั้งสิ้นเลยนะไม่มีแบบโยกเยกโครงเคงแล้วก็ตัวแอนหรือยืนเป็นท่าไมเคิลแจ็คสันเลยนะโอ้โหบอกเลยนี่คือข้อดีของหุ่นเหล็กเลยอะที่ผมค่อนข้างจะประทับใจเลยนะจิตวิญญาณเหล็กไหลโซออฟโชโคคินของผมนี่ถึงขนาดคนลุกสู้เลยนะว่ามันโคตรจะเท่เพราะว่าส่วนหนึ่งนี่คือผมเป็นคนที่ดูกันดั้มเรื่องแรกจบก็คือเรื่องกันดั้มซีดเนี่ยแหละจบ2 ภาคเลยนะก็คือซีดกับซีดเดสตินีอ่ะก็เป็นกันดั้มเรื่องแรกที่ผมเคยดูนะแล้วก็ดูจนจบด้วยนะ ก็เลยทำให้ประทับใจนะโดยเฉพาะไอฉากที่ฟรีดอมออกมาครั้งแรกนี่เป็นอะไรที่ทำให้ผมนี่ขนลุกสู้เลยอ่ะจิตวิญญาณของผมนี่มันตื่นเต้นเลยจะต้องหาจับจองเป็นเจ้าของนะแล้วคราวนี้ก็ได้มาเจอไอ้เจ้าตัวนี้นะ Phantom Freedom โหมันก็อดหวนคิดถึง Freedom ไม่ได้เลยเพราะว่าแม่งสีสันและรูปลักษณ์อะไรมันค่อนข้างจะเหมือนนะดูเด็มายืนคู่กับลักษณ์คายของผมนี่คือแทบจะแบบแม่งตีเนียนเลยอ่ะ ส่วนทางด้านการประกอบนะผมบอกเลยว่าการประกอบเจ้าตัว Phantom Freedom ตัวนี้นะถือว่าประกอบได้ไม่ยากเลยนะแล้วก็ไม่ต้องมีอาการเหลาหรือคว้าหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะลงตัวแล้วประกอบได้แนบสนิทเลยมันค่อนข้างจะแน่นด้วยซ้ำนะมันต่อได้แบบแทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลยยกเว้นแต่ว่ามันไม่เหมาะกับมือใหม่นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าชิ้นส่วนมันเยอะแล้วก็ลูกเล่นมันโคตรจะแยะเลยนะมันเลยทำให้การประกอบเนี่ยอาจจะมีลักษณะแบบสับสนงงงวยได้นะผมยังสับสนบางจุดเลยนะว่าไอ้ตรงนี้มันต่อใช่ไหมเพราะมันจะมีลูกเล่นตามตัวนะที่สามารถที่จะเปิดแฮกได้นะแล้วก็ตรงช่วงปีกนะคือลูกเล่นมันค่อนข้างจะแพรวๆแล้วอาจจะทำให้เราเวลาประกอบแล้วอาจจะสับสนไม่เข้าใจไอ้ตรงชิ้นส่วนที่มันคล้ายๆกับระบบเฟืองที่มันเกี่ยวกันอะไรเงี้ยเพื่อจะแยกออกมาหรืออะไรทำนองอย่างเงี้ยค่อนข้างจะอยู่เยอะเหมือนกันนะแต่การประกอบก็ถือว่าไม่ได้ยุ่งยากเลยนะพอต่อออกมาเสร็จนี่ก็คืออาจจะมีเจ็บนิ้วบ้างนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะแน่นเลยนะทั้งตัวที่ผมประกอบมาเนี่ยคือมันแน่นเป็นบางจุดบางจุดก็ประกอบได้ง่ายนะมันก็นิดๆหน่อยๆแต่มีเจ็บนิ้วบ้างนะส่วนที่หลวมจริงๆของผมเนี่ยมันมีอยู่แค่จุดเดียวก็คือไอ้ตรงเนี้ย
ไอ้ตรงที่ไรเฟิลปืนไรเฟิลมาติดอยู่ข้างกระโปรงตรงนี้มันออกจะดูหลวมนิดๆนะนอกนั้นนี่คือฟิตหมดเลยนะแต่ก็ไม่ถึงขนาดฟิตแน่นมากยกเว้นไอ้โครงเหล็กนั่นนะไอ้โครงเหล็กนี่คือแม่งแน่นจริงตรงถึงขนาดต้องเอาไปต้มนะนอกนั้นก็โอเคนะแล้วดูครับโอ้โหขนาดนี้ผมยังไม่ได้ตัดเส้นสีดำหรือไปติดสติ๊กเกอร์น้ำดีแคลน้ำอะไรเลยนะเนี่ยยังไม่ได้ลงสีไม่ได้ทำอะไรเลยนี่คือการต่อดิบเพียวๆนะโอ้โหแต่ดูดิออกมายังสวยโคตรเท่เลยดูดิแค่นี้ก็คือไม่ต้องทำอะไรแล้วคือมันก็สวยโอ้โหเพราะว่าดีเทลของมันนี่มันถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะละเอียดนะแล้วก็ไม่เยอะเกินแล้วก็ไม่น้อยไปนะโอ้โหมันสวยไปหมดเลยว่ะ ไม่รู้ว่าอคติบังตาหรือเปล่านะเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบพวกฟรีดอมนะไอ้รูปลักษณ์ของไอ้ตัวเนี้ยหลังจากที่ผมต่อมาผมมีความรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับเจ้าตัวฟรีดอมเองด้วยนะเพราะมันเหมือนกันตรงปีกเลยแต่รูปลักษณ์ไอ้ตรงบอดี้เนี่ยมันเหมือนกับสไตล์ฟรีดอมที่เป็นตัวหุ่นอัปเกรดของฟรีดอมอีกทีมันเหมือนกับเอาฟรีดอมกับสไตล์ฟรีดอมมารวมกันจนกลายเป็นเจ้าตัวนี้นะเจ้าตัวแฟนทอมเนี่ยแล้วก็รูปลักษณ์สีมันก็เอาเป็นสีของฟรีดอมนะถ้าเป็นสไตล์นี่ก็จะเป็นโครงสีทองนะโอ้โหผมนี่อยากจะทำโครงให้มันเป็นสีทองเลยมันจะได้แบบโอ้โหอลังการยิ่งกว่านี้แค่คิดนี่ผมก็อยากจะลองเอาไปแต่งสีเลยแต่นี่ผมจะมาโชว์การต่อดิบก่อนนะว่ามันเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวไปดูในส่วนของจุดขยับกันต่อดีกว่าครับเรามาดูจุดขยับในส่วนของหัวกันก่อนเลยครับก่อนอื่นเราก็ต้องยกขึ้นมาครับนี่ตรงจุดขยับของหัวมันสามารถยกขึ้นยกลงได้อย่างนี้นะเนี่ยเห็นไหมครับมันจะมีจุดขยับที่ให้ยกได้อยู่ตรงช่วงด้านหลังนะพอยกแล้วคอมันจะยาวขึ้นมานิดนึงแล้วก็ทำให้หมุนซ้ายหมุนขวาได้อิสระเสรีไม่มีติดอะไรเลยนะหมุนได้โดยรอบด้วยซ้ำนะแล้วก็สามารถที่จะเงยได้ขนาดนี้เลยโอ้โหดูดิเงยโคตรเยอะจนเห็นคอแบบยาวๆเลยแล้วก็สามารถที่จะก้มหน้าได้ขนาดนี้เลยแล้วเนื่องจากว่ามันเป็นบอลจอยนะบอลจอยบนแล้วก็ล่างนะไอ้ตรงล่างเนี่ยแหละเป็นปัญหานะคือเนื่องจากว่ามันค่อนข้างจะสั้นนะมันทำให้แบบมันเหมือนกับมันทำหน้าที่บอลจอยไม่ได้เลยคือมันจะติดไปหมดเลยเนี่ยมันจะขยับได้แค่กระจึงหนึ่งไม่รู้จะขยับทำไมนะอารมณ์เหมือนกับมันขยับไม่ได้เลยมากกว่านะมันก็ได้แค่นี้แล้วต่อไปนะเห็นอย่างนี้นี่ก็จะมีตรงช่วงคอกพิทนะสามารถเปิดคอกพิทได้ด้วยนะคือมันอยู่ตรงนี้เลยห้องนักบินคนขับใช้นิ้วเขี่ยออกมานะแบบนี้เปิดปึ๊บนี่แล้วเราก็จะเห็นนักบินแอบซ่อนอยู่ข้างในคอกพิทนะนี่อยู่ตรงนี้เลยเนี่ยนักบินตัวขาวๆเนี่ยครับนี่ก็ปิดกลับไปอย่างเท่แล้วก็จุดขยับตรงช่วงบอดี้นะนี่ก็จะเริ่มง่ายๆก่อนนะไอ้ตรงช่วงเอวนะครับสามารถที่จะบิดหมุนซ้ายหมุนขวาได้แบบนี้ครับอันนี้คือไม่มีปัญหานะลื่นๆเลยนะบิดหมุนได้โดยรอบแล้วก็สามารถที่จะก้มได้นะครับนี่อย่างนี้นิดนึงเนี่ยก้มได้นิดนึงนิดเดียวเองนะไม่สามารถที่จะเงยได้เลยนะคือมันติดเลยเนี่ยมันเงยได้นิดนึงแล้วเข้าไปดูในส่วนของด้านหลังนะเนี่ยได้ดูในส่วนของด้านหลังนะจะเห็นได้ว่าเนี่ยมันจะเผยออกมานิดนึงเวลาสำหรับการก้มนะเนี่ยได้แค่นี้นะแต่มันจะหงายหลังเงยไม่ได้เลยมันจะติดเนี่ยประมาณนี้แล้วมาดูจุดขยับของตรงช่วงไงเนี่ยตรงด้านข้างนะท้องด้านข้างกับเอวด้านล่างตรงนี้เนี่ยมันจะเชื่อมต่อกันนะเวลามันจะขยับไปด้านข้างซ้ายกับด้านข้างขวานะเดี๋ยวดูเราจะขยับทางด้านขวาบิดมาทางนี้ก่อนนะนี่มันจะเอียงได้ประมาณนี้เลยดูดิเราก็จะเห็นระบบไฮดรอลิกที่จะเผยออกมาให้เห็นนะส่วนด้านนี้ก็จะจมลงไปเลยนะเห็นไหมครับตรงช่วงเกาะด้านล่างตรงท้องด้านล่างเนี่ยมันจะจมลงไปส่วนนี้ก็จะแบบเผยระบบไฮดรอลิกขึ้นมานี่เป็นไงครับพอมาเอียงทางด้านซ้ายก็จะเป็นอย่างนี้โอ้โหก่อนหน้านี้ที่คือทำอย่างนี้ยากมากเลยนะถ้าไม่ได้เอาอะไหล่ไปต้มนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะโคตรฝืดจะบิดซ้ายบิดขวาไปไม่ได้เลยเนี่ยแล้วมันบิดได้ขนาดนี้เพราะว่าตรงนี้มันเผยแล้วนี่กดลงตรงช่วงเอวด้านล่างก็จะกดลงมาด้วยนะเนี่ยมันจะสอดรับประสานกันนะระหว่างช่วงบอดี้ด้านบนกับช่วงสะโพกด้านล่างนะเนี่ยโคตรดีเนี่ยเป็นไง
บิดด้านข้างได้โคตรเยอะอะเยอะกว่าก้มไปด้านหน้าอีกนะต่อไปก็เป็นจุดขยับของส่วนแขนนะตรงแขนก็เริ่มที่หัวไหล่ก่อนเลยนะหัวไหล่ก็สามารถที่จะยกขึ้นได้หมุนได้โดยรอบเลยนะนี่แล้วก็สามารถกางแขนนี่ยืดแขนได้ขนาดนี้นะจริงๆมันยืดได้เยอะเลยนะเนี่ยแต่ถ้าไม่ติดไอ้ตรงเกาะไหล่ซะก่อนนะกับหัวนะมันสามารถยืดได้ไปโอ้โหอย่างเยอะเลยตอนที่เป็นโครงเพียวๆนะแต่ตอนนี้ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโคตรเยอะแล้วอะแล้วก็ตรงนี้ครับมีนัดบัตเตอร์ไฟจอยด้วยนะนี่นะครับบัตเตอร์ไฟจอยสามารถยื่นออกมาได้นะเนี่ยขนาดนี้เลยดูดิแขนมันพับมาข้างหน้าได้ขนาดนี้เนี่ยแล้วก็สามารถพับออกไปด้านหลังได้โอ้โหดูโคตรเยอะอะเนี่ยดูดิมันยื่นแขนออกมาได้ขนาดนี้เลยอะโคตรดีอย่างแจ่มแล้วตรงต้นแขนนี่ก็สามารถหมุนได้นะ360องศานี่แล้วข้อพับนะเป็นดับเบิลจอยนะครับ1จังหวะแล้วก็จังหวะที่2ดูครับติดขนาดนี้เลยดูดิอะไรมันจะสะดุดสุดขนาดนี้แล้วที่สำคัญอยู่ตรงนี้ครับเกาะแขนมันสามารถที่จะบิดได้เว้ยเนี่ยมันสามารถบิดหมุนไปได้โดยรอบเลยนะ360เลยนะไม่มีอะไรติดขัดเลยนะดูดิมันบิดได้โดยรอบเลยอะโคตรแจ่มอะนี่แล้วตรงช่วงข้อมือนี่ก็เป็นบอลจอยนะสามารถที่จะหมุนได้โดยรอบแล้วก็ขึ้นลงได้นะนี่ประมาณนี้จุดขยับต่อไปก็ตรงช่วงกระโปรงนะนี่กระโปรงก็สามารถที่จะเนี่ยยกขึ้นอย่างนี้ได้นะไปได้โดยรอบเพราะว่ามันเป็นบอลจอยนะเนี่ยสามารถขยับกลางได้ขนาดนี้แล้วก็ขึ้นลงมาได้อย่างนี้เลยนะแล้วก็ปิดลงปุ๊บส่วนกระโปรงด้านข้างก็เหมือนกันนะเป็นบอลเนี่ยหมุนบิดไปบิดมาได้ยกขึ้นได้อย่างเงี้ยเนี่ยก็กลางได้ถือว่าค่อนข้างจะคล่องตัวเลยอะแล้วก็กระโปรงด้านหลังนี่คือมันสามารถทำได้แค่เนี่ยยกขึ้นมาอย่างเงี้ยนี่ยกขึ้นยกลงได้แค่นี้เองไม่สามารถที่จะกางด้านข้างได้เลยนะเนี่ยมันติดแต่ว่ามันมีลูกเล่นตรงนี้นะครับเวลาเราจะดันมันสามารถดันกระโปรงหน้าไปได้นะเนี่ยมันดันเลยนะดันแล้วทำให้กระโปรงด้านข้างเนี่ยมันติดไปข้างหลังเนี่ยแบบนี้เลยเนี่ยกระโปรงด้านข้างนี่ก็จะตีองศาไปด้านหลังเลยเนี่ยเหมือนหลีกทางเลยดูดิมันเปิดซะจนเห็นไอ้ตรงข้อขาหนีบตรงนี้เลยแล้วตรงที่ช่วงข้อขาหนีบเนี่ยก็ทำให้ขาเนี่ยยกนี่นะเตะไปข้างหลังได้สุดเลยแล้วก็ยกออกด้านข้างได้โอ้โหอย่างเยอะแล้วเตะข้างหน้านี่คือไม่มีปัญหาเลยนะเพราะว่ากระโปรงข้างหน้านี่มันหนีออกหลบไปแล้วเนี่ยเตะได้ขนาดนี้เลยโอ้โหดูโคตรโหดแล้วตรงช่วงข้อพับตรงเนี้ยมันก็จะมีร่องนะที่สามารถทำให้ไอ้ตรงขาหนีบตรงเนี้ยสามารถที่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะแบบนี้เลยเนี่ยเลื่อนลงแล้วก็เลื่อนขึ้นนี่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นี่เพื่อเพิ่มให้ระยะขาเนี่ยมันออกมายาวขึ้นนะดูเด็กโคตรโหดแล้วก็ตรงข้อพับตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะบิดเป็นดับเบิลจอยได้นะแล้วดูดิโอ้โหเห็นขาหนาๆตันๆอย่างนี้นะแต่สามารถงอได้ขนาดนี้ดูดิโอ้โหแล้วก็เผยดีเทลตอนที่มันปิดตอนมันเปิดโคตรเท่ดูดิเนี่ยอีกรอบหนึ่งค่อยๆออกมางดงามบิดแค่บิดตรงช่วงขานี้ก็โคตรฟินแล้วกลับเข้าที่นี่ครับแล้วตรงช่วงต้นขานี้ก็สามารถที่จะหมุนได้360เลยนะหมุนได้โดยรอบแล้วตรงช่วงเท้านะนี่เท้าด้านล่างตรงนี้นะก็สามารถขยับได้นี่ขึ้นแล้วก็ลง
ขึ้นลงนี่ประมาณนี้นะแล้วนี่ก็คือบอลจุดขยับของตรงช่วงข้อเท้านะซึ่งถ้าไม่ได้เอาไปต้มหล่อลื่นนะโหบอกเลยนะผมบิดไม่ออกเลยอ่ะเพราะมันแน่นโคตรเนี่ยมันต้องไปหล่อลื่นโดยการไปต้มก่อนนะแล้วมันทำให้เราขยับได้ง่ายขึ้นนะคือมันจะแบบเหมือนกับมันคลายตัวแล้วอะเนี่ยแล้วดูขนาดมันคลายตัวนะเดี๋ยวผมบิดให้ดูดูดิโอ้โหเสียงยังปึ๊ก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 โคตรจะฝืดเลยอะ เนี่ยสามารถจะขึ้นลงลงแล้วก็ขึ้นได้แบบนี้นะเนี่ยแต่ว่าผมไม่ได้ออกแรงเท่าไหร่นะแต่ว่ามันฝืดนะก่อนหน้านี้คือออกแรงแล้วมันไม่ไปเลยนี่ก็ได้ประมาณหนึ่งนะผมไม่อยากจะให้มันไม่ฝืดเลยเดี๋ยวมันจะยืนแล้วจะยืนไม่อยู่นะมันก็ต้องมีความแน่นระดับหนึ่งนะผมว่ามันก็โอเคแล้วประมาณเนี้ยเนี่ยผมสามารถปิดได้โดยง่ายนะถึงแม้จะมีเสียงปุ๊กปักปุ๊กปักก็ตามนะแล้วก็สามารถที่จะขยับตรงปลายตรงนี้ได้นะเนี่ยนี่ออกด้านข้างได้เนี่ยสามารถบิดซ้ายบิดขวาได้ดูดิแล้วบิดได้เยอะด้วยนะเนี่ยบิดได้ขนาดนี้เลยอะ แล้วก็ตรงช่วงตรงนี้นะก็สามารถที่จะยกขึ้นยกลงได้นี่ประมาณนี้แล้วก็ปลายเท้าก็ได้นิดนึงโอ้โหดูเด็ดหลายจังหวะมากเลยคือตรงขานี่ลูกเล่นโคตรเยอะเลยอะโอ้โหแล้วนี่คือจุดขยับคร่าวๆของเจ้า Phantom Freedom นะต่อไปก็เป็นลูกเล่นในส่วนของจุดขยับในการเปิดแฮทนะบอกเลยนะเป็นลูกเล่นที่โคตรจะเฟี้ยวอ่ะ มาเริ่มที่ตรงแขนก่อนเลยนะก็จะเริ่มที่หัวไหล่นะเปิดหัวไหล่ออกมาแล้วตรงนี้สามารถที่จะเปิดได้นะนี่เกาะเล็กๆตรงหัวไหล่นี่เปิดได้อย่างนี้นะครับนี่แล้วก็จะเป็นการเปิดแฮทที่เกาะไหล่นะนี่ปึ๊บนี่เห็นไหมครับปึ๊บตรงนี้ก็จะยืดขึ้นส่วนตรงนี้ก็จะท่อทัสเตอร์ก็จะกดลงไปนะดูดิเนี่ยมันเป็นกลไกลูกเล่นนะโอ้โหออกมาโคตรเฟี้ยวอ่ะสองข้างเหมือนกันเลยครับปึ๊บนี่ต่อไปก็อย่างที่รู้นะตรงช่วงเกาะแขนก็สามารถเจอเนี่ยกางออกได้นะไหนๆก็เปิดก็ให้มันเข้าฟิลหน่อยเสร็จแล้วก็ตรงเกาะกระโปรงนะก็จับอย่างนี้เลยครับปึ๊กนี่ดูดิเปิดออกมาเป็นไงล่ะแล้วตรงเกาะเป้านะครับปึ๊บนี่เห็นไหมครับโอ้โหไอจอนโพโคตรเท่นี่แล้วมาดูด้านหลังกระโปรงก็ปึ๊บได้นิดนึงปึ๊บแล้วมาในส่วนขานะครับขาก็เปิดเลยครับป๊าบเปิดนี่มันเป็นลูกเล่นนะแล้วก็ยกตรงนี้ขึ้นมานี่เหมือนเป็นท่อพ่นที่ขาเปิดให้หมดปืบนี่ครับโอ้โหโคตรอลังนี่ถ้าจะดีขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงนะถ้าจะมีท่อพ่นอยู่ตรงนี้อ่ะไอตรงนี้มันกลับเป็นอะไรก็ไม่รู้ตันนะโอ้นี่ถ้ามีท่อพ่นตรงนี้ยังโคตรจะเฟี้ยวเลยอ่ะเสียดายครับอีกนิดเดียวเองแล้วก็นี่เปิดตรงช่วงนี้ครับช่วงข้อเท้าเพื่อเห็นระบบไฮดรอลิกนี่ปึ๊บแต่อย่ากดออกมาเยอะนะเพราะออกมาเยอะนี่คือหลุดเลยนะไม่รู้เขาไม่เข้าใจว่าออกแบบยังไงนะทำไมไม่มีตัวล็อกตรงนี้วะมันก็เลยเป็นอารมณ์ประมาณนี้แล้วนี่ก็คือลูกเล่นในการเปิดแฮทของเจ้า Phantom Freedom นะโอ้โห ก็เป็นอีกกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะที่สำหรับคนที่ชอบเล่นในการเปิดเฟรมนะเพื่อมาชมเฟรมข้างในนะซึ่งให้มันออกมาให้มันดูมีกิมมิคดูเท่ขึ้นนะถึงแม้อาจจะดูแล้วอาจจะธรรมดาเฉยๆไปหน่อยนะเพราะมันก็ไม่ได้เปิดอะไรมากมายนะแต่ว่ามันก็ทำให้รู้สึกว่ามันดูแล้วลูกเล่นมีอะไรบ้างนะดูเด็ดโอ้โหโคตรเท่โคตรเฟี้ยวอ่ะเนี่ยโอ้โหดูดีเทลว่าอลังการงานสร้างแล้วมาดูลูกเล่นอย่างต่อไปนะของเจ้า Phantom Freedom นั่นก็คือเวพอนนะอาวุธนั่นเองครับอาวุธชิ้นแรกที่ผมจะนำเสนอเลยครับก็อยู่ตรงที่ซ่อนอยู่ตรงที่กระโปรงด้านข้างนะครับเราก็ทำการเปิดออกมาครับนี่ก็จะมีนี่ครับ Phantom Dagger นั่นเองแล้วนี่คือ Phantom Dagger นะนี่มันก็จะเป็นมีดสั้นที่แบบโอ้โหโคตรคมเลยอ่ะเนี่ยสีเงินสวยนะแล้วก็แหลมเฟี้ยวเลยอ่ะนี่ก็จะเป็นมีดสั้นนะมาให้คู่หนึ่งนะนี่ก็จะมีทั้งซ้ายทั้งขวานะเวลาจะเก็บนี่ก็พับเก็บอย่างนี้เลยนะนี่แล้วก็เอาตรงเนี้ย
เนี่ยมันจะลงคลิกนิดนึงนะแล้วก็ปิดนี่โคตรดีแล้วอาวุธอย่างที่สองครับนั่นก็คือ Phantom Saber นั่นเองครับนี่มันก็อยู่ตรงนี้เลยครับเกาะด้านข้างนี้แหละดึงออกมาเลยนี่สำหรับ Phantom Saber นี่ก็จะเป็นบีมเลเซอร์นะก็คือดาบเลเซอร์นั่นเองนะก็จะเป็นกระบอกเนี้ยสีดำมันก็จะมีมาให้พร้อมกับนี่เอฟเฟกต์นะเอฟเฟกต์ดาบแสงเลเซอร์นี่มาอย่างละคู่เลยนะก็จะมีสีฟ้ากับสีชมพูเข้มนะแบบนี้ให้เราเลือกที่จะติดเลยนะแต่ผมบอกเลยข้อควรระวังนะเนื่องจากว่าไอ้แผงใสเนี่ยแผงใสนี่ก็เป็นอีกชิ้นส่วนหนึ่งที่แตกหักได้ง่ายนะแล้วไอ้เจ้าเฉพาะไอ้เจ้าบีมเซเบอร์ตรงนี้ด้วยแล้วดูดิดูปลายเดือยมันดิโคตรจะบางเลยอ่ะแล้วมันก็ติดกับแผงนะแล้วที่สำคัญมันไม่มีเดือยเล็กๆที่แยกระหว่างไอ้เจ้าตัวที่เป็นรูเสียบเนี่ยที่เป็นเดือยเสียบเนี่ยกับไอ้ตัวที่ติดกับแผงอ่ะคือมันติดมาเป็นชิ้นเดียวกันอย่างเงี้ยคราวเนี้ยต้องระวังนะก็คืออย่าไปตัดโดนเดือยนี้ทิ้งนะครับส่วนของผมนี่ผมก็ไม่ได้เด็ดที่ของผมมันหักเนี่ยไม่ใช่ว่าผมไปตัดตรงโดนเดือยตรงนี้นะแต่ผมตัดตรงเนี้ยผมลูกแกมันออกนะผมก็เลยตัดตรงนี้แต่พอตัดตรงนี้เท่านั้นแหละไอ้ตรงเนี้ยเสือกหัก ดูดิมันเลยเป็นอย่างเงี้ยเห็นปะมันจะมีเดือยเล็กๆออกมาดูดิผมเหลือแต่ตอเลยอะดูดิโอ้โหแม่งผมตัดตรงนี้แท้ๆแต่ดันมาหักไอ้ตรงนี้เนี่ยมันโคตรบอบบางเลยอะทำให้ไอ้บีมเลเซอร์ของผมสีฟ้าเนี่ยชำรุดไปข้างเลยครับ แต่ยังมีอีก3 อันให้เลือกติดนะแล้วก็สีไหนที่เราชอบก็เอานี้เลยนะครับเนี่ยมันจะเป็นเนี่ยเดือยบางๆเนี่ยต้องระวังเลยนะแล้วก็เสียบที่รูเล็กๆตรงนี้ฟึบโอ้โหนี่เราก็จะได้เป็นบีมเซเบอร์แฟนทอมเซเบอร์แล้วครับอันนี้มาเดี๋ยวมาดูความยาวของบีมเซเบอร์เล่มนี้กันครับโอ้โหบอกเลยโคตรยาวอ่ะเนี่ยมันยาวกว่าหัวอีกอ่ะ เนี่ยมันยาวจริงนะเนี่ยดูดิโอ้โหมันจะไปฟันใครวะเนี่ยแล้วต่อไปเนี่ยคืออาวุธอย่างที่3ครับนั่นก็คือ Phantom Rifle นั่นเองครับนี่ก็มาให้มาถึง2 กระบอกเลยนะลูกเล่นของมันนี่ก็คือไม่ค่อยมีอะไรนะมันก็จะมันเป็นกระบอกโล้นๆอย่างนี้เลยนะแต่ว่าจะมีบีมไรเฟิลมาให้นะครับเป็นเอฟเฟกต์ไรเฟิลมาให้เหมือนเดิมครับ2 สีนะครับ4 ชิ้นแบบนี้เลยแล้วแต่เราจะเลือกติดนะเวลาวิธีติดก็ติดตรงนี้เลยครับง่ายๆครับนี่เสียบมามันจะมีรูนะครับนี่เสียบรูปุ๊บเรียบร้อยนี่เราก็จะได้เป็น Phantom Rifle Saber หรือบีมมันยิงบีมหรือเป็นดาบวะเนี่ย เนี่ยผมดูไม่ออกนะว่ามันกำลังยิงหรือว่ามันเป็นดาบกันแน่นะปืนแบบปืนติดดาบเลเซอร์หรือเปล่าก็มีให้2 สีให้เลือกติดเลยนะว่าชอบสีไหนบอกเลยนะมันโคตรแหลมเปี้ยวอ่ะโดยเฉพาะตรงนี้นะเมื่อกี้เพิ่งจะทิ่มนิ้วไป เจ็บนิดนึงหากเราจะไม่เล่นในปืนไรเฟิลอันนี้แล้วนะเราก็สามารถที่จะเนี่ยตรงนี้มันเป็นที่จับปืนนะถ้าเราเอามือมาติดตรงนี้ก็สามารถเอามือไปจับปืนไรเฟิลได้นะแต่ถ้าเกิดเราไม่อยากเอาจับแล้วนะก็ใช้อุปกรณ์ตัวนี้ครับทำการล็อกนะใส่เข้าไปตรงนี้ครับแล้วก็ย้ายเข้ามาเสียบตรงรูนี้ประมาณนี้นะเพื่อที่จะมาล็อกกระโปรงด้านข้างนะครับกระโปรงด้านข้างก็จะมีรูตรงนี้ให้เสียบนี่ไอตรงนี้ของผมนี่แม่งแบบมันเผยนะไม่รู้เป็นไรวะเนี่ยมันเผยนะเนี่ยแบบเนี้ยสงสัยผมต้องไปติดกาวนะเพราะมันไม่มีตัวล็อกอะไรเลยอ่ะเนี่ยไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่าแต่ผมเป็นนะ2 ข้างเลยแต่ก็ไม่เป็นไรครับเรื่องเล็กน้อยครับเอาไปกาวแปะได้นี่ก็จะได้ปืนเหน็บด้านข้างกระโปรงนะนี่ประมาณนี้เลยเนี่ยพอติดกระโปรงข้างแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะแล้วถ้าเกิดสมมุติเรายกปืนไรเฟิลขึ้นมาแบบนี้นะโอ้โหเนี่ยมันดูแล้วเหมือนกับเจ้าฟรีดอมเลยอ่ะ ที่มันจะมีปืนด้านข้างนะติดนะแล้วก็ยิงแบบเนี้ยเนี่ยมันชอบยกปืนขึ้นมาแล้วยิงลงด้านข้างอย่างเงี้ยโอ้โหเป็นไงครับโคตรเท่อะดูดิแล้วนี่ก็จะเป็นปีกแบ็คแพคหลังของ Phantom Freedom นะโอ้โหดูดิโคตรใหญ่แล้วก็โคตรหนักเลยนะเพราะว่าปีกมันมีแบบเป็นปีกประมาณ3 ชั้นนะเขาเรียกว่า3 ชิ้นประกอบกันนะก็โอ้โหมันก็เลยแบบ
แต่ละชิ้นก็มีความหนานะมันก็เลยโอ้โหค่อนข้างจะใหญ่และหนักนะที่ถ้าไม่ได้เป็นหุ่นเหล็กนี่ก็คือยืนแล้วหลังแอนเลยนะไม่ใช่หลังแอนเลยผมว่าหงายหลังเลยอะ่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูตัวส่วนของแบ็คแพคดีกว่าครับก่อนอื่นนี่ขอถอดก่อนเลยนะเพราะว่าโอ้โหแม่งมันใหญ่มากเลยเนี่ยอันนี้ก็คือแบ็คแพคด้านหลังนะอันนี้ไอ้ตรงนี้เดือยนี้ไว้เสียบด้านหลังของเจ้าตัว Phantom Freedom เลยนะเพื่อให้มันยึดนะครับจากนั้นตรงนี้ไอ้รูตรงนี้ก็คือที่เสียบปีกแล้วเนี่ยคือด้านหลังนะด้านหลังแพ็คก็จะมีท่อทัสเตอร์ไอพ่นนะซึ่งมันก็เปิดอย่างนี้ได้นะปุ๊บเนี่ยปึ๊บโคตรเฟี้ยวเนี่ยปิดปุ๊บแล้วเสร็จแล้วก็เปิดชื้อโคตรเท่เนี่ยมันจะมีลูกเล่นอะไรทำนองเนี้ยทั้งตัวเลยนะสำหรับ Phantom Freedom ตัวนี้เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นขากลนะครับจะเรียกว่าขากลดีไหมนะครับมันก็เป็นแท่งที่จะสามารถตรงนี้เนี่ยนิดนึงแล้วก็ขึ้นได้ลงได้แล้วนี่ก็เป็นข้อต่อแบบดับเบิลจอยเลยนะเนี่ยอารมณ์แบบเป็นแขนกลน่ะเนี่ยสามารถยืดได้แล้วตรงนี้ก็บิดได้นะครับเนี่ยบิดถ้าไม่ติดตรงนี้ก่อนอันนี้จะเป็นบีมไรเฟิลอีกกระบอกหนึ่งนะก็คืออาวุธชิ้นที่4นะนั่นคือไรเฟิลติดหลังนะครับนี่เนี่ยประมาณเนี้ยสามารถบิดออกมาเพื่อให้เป็นไรเฟิลมายิงข้างหน้าได้นะเนี่ยแต่ถ้าไม่ยิงก็เก็บไปข้างหลังอย่างเงี้ยมันก็จะเฟี้ยวดีเนี่ยบิดปุ๊บเนี่ยมันค่อนข้างจะอิสระนะแล้วแต่ว่าเราจะจัดยังไงนี่ประมาณนี้ส่วนใหญ่ผมจะทำอย่างเงี้ยไว้ด้านหลังเหน็บไว้ด้านหลังเนี่ยกลางหน่อยโอเคเนี่ยประมาณเนี้ยนี่ก็เป็นชิ้นส่วนหนึ่งของแบ็คแพคด้านหลังนะครับซึ่งก็จะมีอาวุธเป็นไรเฟิลคู่นะเป็นอาวุธชิ้นที่4แล้วต่อไปก็จะเป็นส่วนของปีกนะอันนี้ก็จะเป็นปีกทางด้านซ้ายนะของ Phantom Freedom นะนี่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะตรงนี้คือแกนของปีกมันนะมันก็จะประกอบด้วยปีกซึ่งจะมี3ชิ้นเนี่ย1 2 3แบบนี้นะประกบกันนะ3ชิ้นนี่มันก็เลยทำให้มันโคตรหนาแล้วก็หนักนะ ในส่วนของแกนปีกของมันก็จะเป็นอย่างนี้นะอันนี้ตรงนี้คือที่เสียบติดกับแพ็คหลังมันนะนี่มันก็จะเสียบแล้วติดกับแพ็คหลังแบบนี้นะก็จะสามารถที่จะเนี่ยขยับได้นะก็พูดง่ายคือปีกจะขยับไปอย่างนี้ได้นะเนี่ยประมาณนี้แล้วตรงนี้ก็คือจุดขยับตรงแกนปีกนะนั่นก็คือระบบไฮดรอลิกนี่เองครับตรงนี้เลยสามารถที่จะขึ้นลงได้นะแบบนี้นี่เป็นไงล่ะ โคตรสุดอ่ะจุดขยับจะมีตรงนี้ครับไอ้ตรงเนี้ยมันจะสามารถที่จะบิดได้เนี่ยมันจะปรับองศาปีกบิดซ้ายบิดขวาได้ประมาณนี้นะแล้วก็ปีกก็จะมี3ชิ้นนะอย่างที่เห็นนะก็ปีกก็จะหมุนขึ้นลงได้นะเนี่ยปีกด้านในก็จะหมุนขึ้นลงได้นะแล้วแต่ด้านนอกก็เหมือนกันนะหมุนขึ้นลงได้ตรงกลางก็เช่นกันนะก็ขึ้นลงนะเดี๋ยวผมขอแยกมาเป็นทีละส่วนนะสำหรับปีกด้านนอกเนี่ยด้านนอกด้านในเนี่ย2ข้างเนี้ย2ชิ้นเนี้ยมันจะเหมือนกันเลยนะครับจะมีลักษณะที่ค่อนข้างเหมือนกันมากส่วนชิ้นนี้ก็คือถ้าปกติแล้วนะมันจะต้องเป็นเหมือนกับฟันเนลหรือเป็นบิดหรืออะไรที่ออกมาแล้วเป็นอาวุธนะยิงจากอากาศอวกาศได้นะเนี่ยอันเนี้ยแต่ว่าของเจ้าตัว Phantom Freedom รู้สึกมันจะไม่มีตรงนี้ไม่น่าใช่ปืนนะ ตรงนี้เหมือนเป็นเดือยมากกว่านะก็คือเหมือนกับไม่ใช่อาวุธนะน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของโล่แล้วก็เป็นชิ้นส่วนหนึ่งของปีกนะในการประกบนะแล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้สำหรับเชื่อมอาวุธอีกชิ้นหนึ่งนะซึ่งไปบอกทีหลังนะอันนี้ถอดออกไปก่อนนะแล้วจุดขยับของปีกชิ้นนี้ก็คือตรงแกนตรงนี้นะแกนตรงนี้นี่ก็สามารถที่จะบิดนี่มันสามารถบิดปีกอย่างนี้ได้นะเนี่ยบิดปีกแล้วก็ซ้ายขวาตรงนี้ได้เนี่ยแล้วก็ขึ้นลงได้อย่างนี้ด้วยนะเนี่ยโอ้โหจุดขยับหลากหลายเลยนะเนี่ยเราสามารถดัดแปลงปีกให้เป็นทำท่าทางต่างๆได้นะนี่ยังไม่พอนะเนี่ยสามารถปึ๊กนี่ยืดปีกออกมาได้อย่างเงี้ยแล้วหักเป็นมุมแบบนี้ได้ดูดิเราสามารถจัดปีกเป็นท่าทางแบบอย่างเงี้ยเนี่ยเหมือนลักษณะเป็นปีศาจปีกแมงมุมอะไรเงี้ยได้เลยนะเนี่ยตัดแหลมอย่างนี้เลยอ่ะโอ้โหมันจะโหดไปไหนวะเนี่ยเก็บขับเข้าที่แล้วที่สำคัญนะไอปีกชิ้นนี้ก็เป็นอาวุธอย่างที่5ด้วยนะครับนั่นน่าจะเป็นไฮเปอร์เซเบอร์นะไฮเปอร์บีมเซเบอร์นะโอ้โหมันเป็นดาบจะเรียกว่าน่าจะเป็นดาบนะดาบเลเซอร์แบบใหญ่นะใหญ่กว่าบีมเซเบอร์หน่อยนึง
ถอดตรงนี้ออกเลยนะแล้วก็มันจะมีอุปกรณ์ให้เสียบนะนั่นก็คือที่จับนะแต่ที่จับมันกลายเป็นแบบคล้ายๆดูเหมือนเป็นปืนว่ะเนี่ยพอเสียบไปแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยแต่มันไม่มีท่อยิงปืนยิงเลเซอร์ออกมานะดูดินี่คือมันปลายเหมือนกับเป็นปลายดาบนะแต่ทำไมมันจับอย่างนี้วะ แล้วเขาก็แถมเอฟเฟกต์มาให้คู่หนึ่งนะนั่นก็จะเป็นคู่ของสีชมพูเข้มกับคู่ของสีฟ้าอ่อนนะนี่ผมโชว์ให้ดู2 อันนะแล้วที่เพื่อนๆเห็นไอ้สีชมพูเข้มมันเริ่มเกิดฝ้านี่คือตอนที่ผมตัดมันแล้วหักนะ เกิดอุบัติเหตุทำให้เลเซอร์ผมมีอาการหักนะดูดิโอ้มันแหลมแล้วมันบอบบางนะผมตัดพลาดนิดเดียวมันร้าวแล้วก็แตกเลยเนี่ยแล้วตอนนี้ผมเชื่อมกาวอยู่นะเนี่ยโอ้โหเขาเรียกว่าอะไรนะดาบแม่งเสียบแทงหัวใจผมเลยโอ้แต่ไม่เป็นไรนะทุกอย่างในโลกใบนี้มันย่อมมีไม่จีรังนะมันย่อมมีวันเสื่อมสลายเป็นเรื่องธรรมดานะฉะนั้นเล่นจนพังดีกว่าไม่ได้เล่นนะนี่คติผมนะในเมื่อมันหักแล้วผมก็เอามาเล่นซะเลยนะนี่เพื่อให้มันคุ้มๆนะแล้วก็สีชมพูเข้มนี่มันจะทำให้เราเห็นได้ชัดนะว่านี่คือบีมเซเบอร์นะแล้วก็ประกอบติดกับเจ้าอาวุธชิ้นนี้นะนี่เราก็จะดูมีรูครับมีร่องเนี่ย2 รูนี้สำคัญนะมีรูตรงนี้แล้วก็มีร่องตรงนี้แล้วก็ทำการเสียบครับนี่ดูให้ตรงแล้วก็เสียบปุ๊บเข้าไปแบบนี้นะนี่เราก็จะได้เป็น Hyper Beam Saber นะไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะ Phantom Hyper Beam Saber นี่มันก็จะเป็นเหมือนกับเป็นอาวุธชิ้นที่5ที่เป็นดาบเลเซอร์นะที่มีขนาดใหญ่แต่ว่าที่จับเป็นคล้ายๆที่จับปืนมันคงไม่ได้ยิงนะเพราะมันไม่มีรูยิงนะแต่มันเป็น Beam Saber ออกมาแหลมๆเนี่ยโคตรใหญ่เลยเนี่ยนี่ก็เป็นอีกอาวุธอีกชิ้นหนึ่งนะครับแล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งครับนี่เขาเพาะปีกมันชิ้นหนึ่งข้างหนึ่งก็จะมีอยู่2เล่มนะแบบนี้นะส่วนปีกข้างหนึ่งก็จะมีลักษณะนี้เหมือนกัน2เล่มนะเนี่ยก็พูดง่ายก็คือมันมีดาบเนี้ย4 ชิ้นเลยนะโอ้โหโคตรเยอะแล้วก็ลูกเล่นของมันก็ยังมีอีกนะโดยการถอดตรงนี้ออกถอดไกที่จับออกแล้วมันก็จะมีไอ้ตัวนี้ครับนี่มันเป็นฐานล็อกแบบนี้เลยเนี่ยเสียบไปแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งมาเสียบเข้าไปนี่โอ้โหเนี่ยมันกลายเป็นดาบคู่แบบโคตรใหญ่แล้วก็ยาวมากดูดิมันโอ้โหถ้าเทียบแล้วมันใหญ่กว่าเจ้าตัว Phantom Freedom 2 เท่าเลยนะเหมือน2 คนยืนต่อกันเลยโอ้โหดูดิแม่งใหญ่มากถ้าเราไม่พอใจแบบนี้ก็จะมีอีกแบบหนึ่งครับนี่เขาเรียกว่าแบบตัดนี่ปึ๊กเนี่ยโอ้โหเป็นแบบเนี้ย2 ข้างโคตรยาวเลยเนี่ยสลับซ้ายกับขวาแบบเนี้ยก็ฟีลอีกแบบหนึ่งนะแบบฟันได้2 ด้านเลยดูดิโอ้โหนี่ก็คืออาวุธชิ้นที่5นะเนี่ยสามารถเล่นได้หลากหลายรูปแบบต่อไปก็จะเป็นอาวุธชิ้นที่6นะซึ่งก็อยู่กับไอ้เจ้าตัวนี้เช่นกันเลยนะแต่ว่าเราจะต้องมีอุปกรณ์เสริมนะสำหรับเจ้าตัวชิ้นที่6นะนั่นก็คือไอ้ตรงนี้ครับปีกตรงกลางนะนี่มันสามารถเปิดตรงนี้ออกมาปุ๊บเสร็จแล้วจะเห็นตรงนี้ออกมาไหมครับนี่มันคืออุปกรณ์เสริมนะปุ๊บนี่มันก็จะเป็นแกนครับแล้วก็เปิดมันออกมาแบบปีกผีเสื้อนั่นแล้วเราก็จะเอาปีกชิ้นเดิมนะมาเสียบกับไอชิ้นที่เราถอดออกไปนะแบบนี้เลยนะครับนี่นะประกอบกับเข้าที่เดิมนะเสร็จแล้วเราก็จะเอาไอ้ตรงนี้เนี่ยมาเสียบกับเข้าตรงนี้นะตรงนี้จะมีเดือยนะนี่ยกขึ้นมาหน่อยเพื่อปรับระดับจะได้เสียบล็อกเข้าง่ายนี่ครับประกบกันแล้วก็เข้าไปแล้วมันจะมีเดือยกับเบ้าเสียบนะครับนี่เสียบให้มันเข้ากันปุ๊บนะประมาณนี้นะครับเราก็จะได้ลักษณะอย่างนี้มาก็ทำแบบนี้มา2 อันเลยนะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้จากนั้นเราก็ต้องใช้อุปกรณ์เสริมนะนั่นก็คือไอ้ตรงเนี่ยแบบนี้ครับนี่มันจะเป็นรูปคล้ายๆตัวเฮดนะหรือปลาต้องโขนะมันก็จะมีชิ้นส่วนที่บางอย่างเงี้ยกับหนาอย่างนี้นะครับเอาส่วนบางตั้งขึ้นนะเพื่อมาเสียบเข้ากับรูตรงกลางตรงนี้ครับนี่ชิ้นบางอยู่ข้างบนนะชิ้นหนาอยู่ข้างล่างนี่แล้วก็เสียบเข้าไปนี่แบบนี้ครับล็อกไว้แล้วตรงนี้ก็จะมีรูเสียบกับเดือยเสียบนะครับนี่ที่เสียบยึดดึงมันออกมาแบบนี้
อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันเลยนะนี่มันจะสลับกันนะนี่รูเสียบมันก็อยู่ด้านล่างอันนี้เดือยเสียบก็อยู่ข้างบนเพื่อจะได้เอาดาบ2เล่มนี้เนี่ยมาเสียบแล้วประกบเข้าด้วยกันนะครับแล้วก็มาเริ่มจากตรงนี้ก่อนฮะก็จะใช้อุปกรณ์เสริมตรงนี้นะครับนี่ที่ดึงออกมาเนี่ยนี่เสียบอย่างนี้นะครับแล้วก็ล็อกเข้าตัดเดือยตรงนี้กับตรงนี้ด้านข้างแบบนี้เลยครับแล้วก็เอาอีกชิ้นหนึ่งมาเช่นกันประกบปึ๊บลักษณะก็ต้องเป็นอย่างนี้นะนี่เนี่ยตรงนี้มันจะหมุนเข้ามาอย่างนี้นะครับมันถึงจะประกบเข้านะครับแล้วก็เดี๋ยวนะหุบเข้าไปแล้วก็ตรงนี้เราจะเสียบตรงข้างบนกับข้างล่างตรงกลางนี่แบบนี้เลยนะแล้วมันก็จะเข้าล็อกแบบนี้เลยนะนี่แต่ยังไม่จบนะครับมันจะต้องใช้ปีกตรงนี้นี่จะมีเดือยแล้วก็ที่เสียบ2อันเห็นไหมครับแล้วก็มาเสียบตรงนี้ตรงเศษปีกของเกาะนะตรงโล่แล้วก็เอาอีกชิ้นหนึ่งครับมาเสียบกลับเข้าไปโอ้โหดีครับแล้วนี่คืออาวุธชิ้นที่6นะครับนั่นก็คือPhantom Great Sword นั่นเองครับดูขนาดของมันโอ้โหใหญ่กว่าเจ้าตัว Phantom Gundam อีกนะครับเป็นไงล่ะไม่ต้องบอกเลยนะว่าโคตรหนักนะถ้าไม่ใช่แขนข้างในที่เป็นเหล็กนะป่านี้นี่น่าจะถือไม่ไหวเลยทีเดียวนะดูดิทั้งหนาทั้งใหญ่และที่สำคัญอาวุธชิ้นที่6นี้ก็เนื่องจากว่ามันมีปีกคู่นะมันฉะนั้นไอ้ดาบเกรทซอสอันนี้ก็จะมีอยู่2เล่มนะโอ้โหคิดดูครับนี่คืออาวุธชิ้นที่6นะโอ้โหอย่างโหดอ่ะดูครับโอ้โหเจ้าแฟนทอมฟรีดอมถือเกรทซอสได้เฉยเลยนะโอ้โหดูดิเดี๋ยวลองนี่ดูดิโอ้โหสุดเลยว่ะข้อมือมันเริ่มไม่ไปนะ นี่ครับโอ้โหดูมันถือต่อไปก็จะเป็นส่วนของอาวุธชิ้นที่7นะซึ่งก็จะอยู่ตรงปีกตรงกลางนี่เลยนะครับหลังจากที่เราได้ถอดไอ้เจ้าอุปกรณ์ตรงกลางนี่ออกไปนะก็จะกลายเป็นโล่งๆอย่างนี้นะเสร็จแล้วเราก็ต้องเสริมด้วยสิ่งที่เราออกมาถอดออกมานั่นคือไอ้เจ้าตัวนี้นะที่มันเป็นตัวแกนปีกนะถอดออกมาแล้วก็เอาด้านนี้นะที่มีเดือยตรงเนี้ยเสียบเข้าไปตรงนี้2 อันเลยจากนั้นก็ทำการปิดตรงนี้นะครับเดือยเนี่ยเก็บกลับเข้าไปแบบนี้แล้วก็เอาทัสเตอร์นะท่อโดยมีลักษณะตรงนี้นะเป็นมุมตรงนี้ก็จะเป็นมุมนิดนึงแต่ตรงนี้จะเฉียงกว่านิดนึงเสียบเข้าไป2 ข้างนะตรงนี้จะลาดเอียงกว่านะมันจะได้เสียบเข้าง่ายนะแบบนี้เลยแล้วเราก็เอาท่อระบายความร้อนนี้นะเสียบเข้าไปประมาณนี้เลยฮะนี่แล้วเราก็จะได้อาวุธชิ้นที่7ครับ Phantom Hyper Beam Cannon นั่นเองนะครับเป็นปืนใหญ่อนุภาคนะแบบนี้เลยเวลามันกลางปีกก็จะยื่นมาอย่างเงี้ยแล้วก็ยิงแล้วแต่ว่าเราจะปรับองศาได้แบบไหนเลยนะเนี่ยสามารถบิดอย่างนี้ได้เลยดิเนี่ยแล้วก็บิดตรงนี้ก็ได้ด้วยนะนี่แบบนี้นะครับเห็นไหมมันจะบิดซ้ายบิดขวาได้นะแบบนี้เลยนี่แล้วแต่เราจะปรับองศาเลยนะนี่โคตรโหดนี่ครับนี่คือลูกเล่นของชิ้นส่วนของปีกทั้งหมดนะนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะโอ้โหแต่ว่าอาวุธชิ้นที่7นี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่เป็นข้อเสียอย่างใหญ่หลวงเลยนะเพราะว่ามันจะต้องเอาไอ้พวกไอ้ทัสเตอร์ท่อระบายพวกเนี้ยตรงเนี้ยไอ้พ่นเนี้ย
มาทำการติดเข้าไปนะซึ่งเวลาเราเล่นจริงๆเนี่ยเราจะไม่มานั่งถอดเข้าถอดออกมาประกอบอย่างนี้หรอกครับเพราะว่ามันรู้สึกว่าเราจะต้องถอดชิ้นนี้มาเพื่อเก็บแล้วก็จะเอาชิ้นนี้มาเพื่อใส่ไอ้อย่างเงี้ยมันมีสิทธิ์ที่ชิ้นส่วนแบบเนี้ยมันจะหายได้นะหรือไม่เราก็จำไม่ได้นะเวลาเล่นนะ ไอ้วิธีอย่างเงี้ยมันควรจะเป็นแบบเวลาเราถอดชิ้นส่วนอะไรไอ้ตรงเนี้ยควรจะโผล่มาเองอัตโนมัติหรืออะไรประมาณนี้มากกว่านะหรือไม่ก็ทำเสียบคาหรือไปหาวิธีอื่นนะอันนี้ก็คือข้อเสียของอาวุธชิ้นที่7เลยนะที่จะต้องมานั่งถอดเปลี่ยนอ่ะสายเล่นอย่างผมนี่คือไม่ค่อยถูกใจเลยนะ เวลาเล่นจริงๆก็คงจะไม่ได้มาใส่อย่างเงี้ยก็คงปล่อยมันอย่างนี้เลยอ่ะมากกว่านะมันง่ายกว่านั่นเองนะครับเวลาเราจะเล่นเนี่ยมันต้องเน้นความง่ายนะมันถึงจะสนุกนะแต่ถ้ายุ่งยากนี่คือไม่เล่นเลยอ่ะ แล้วก็ปีกชิ้นนี้นี่ถ้าเราเป็นปีกที่อยู่ตรงกลางธรรมดาอย่างเงี้ยไอ้ตรงด้านข้างตรงเนี้ยที่เรามาติดเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะติดปีกแสงได้นะครับเราก็จะเอาไอ้ไขควงเนี่ยมางัดเดือยออกมางัดเดือยออกมาให้สุดเลยนะนี่แล้วเราก็เอาปีกแสงนี่นะเขาจะให้มาประมาณ4คู่เลยนะ2สี4คู่นะก็จะมีสีชมพูเข้มกับสีฟ้านะนี่ผมหยิบมาสีฟ้ามานี่แล้วก็จะเป็นเดือยนะนี่จะเป็นเดือยหนาๆกับเดือยเล็กๆนี่แบบนี้นะเสียบแบบนี้แล้วก็เอาตรงเนี้ยที่ตรงเนี้ยเป็นที่เสียบตรงกลางก็เสียบเลยนะครับระวังมันทิ่มนะแม่งโคตรแหลมเลยอะเนี่ยจับระยะให้มันอยู่ตรงกลางพอดีนะจะได้เสียบง่ายนี่ประมาณนี้ครับเนี่ยมันก็จะกลายเป็นปีกแสงนะก็ทำอย่างเงี้ยเนี่ย2 อันดูเป็นไงครับนี่กรณีที่เราไม่ได้ติดปีกด้านข้างในกับข้างนอกนะเราก็สามารถเอาปีกแสงนี่มาเสียบแทนได้นะแล้วมันก็จะโอ้โหดูดิโคตรสวยครับแต่อันตรายของมันก็คือไอ้ตรงแหลมๆเนี่ยมันแหลมจริงนะ เราต้องระวังหักด้วยนะเพราะว่ามันบางอ่ะแต่ออกมาแล้วสวยจริงอ่ะนี่เราจะเล่นแบบนี้ก็ได้นะสำหรับปีกตรงกลางอ่ะโคตรเท่อะอย่างเฟี้ยวดูดิปีกโคตรสวยสะท้อนแสงนี่เงาวูบเลยอ่ะสำหรับเจ้าตัว Phantom Freedom นะก็จะมีมือเนี่ยมาให้5คู่เลยนะโอ้โหโคตรเยอะเลยอ่ะเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ ก็จะประกอบไปด้วยมือกำนะนี่คือกำสนิทเลยนะไม่มีรูโบเนี่ยแบบกำนิ่งๆเลยคู่หนึ่งคู่ที่2นะก็จะเป็นมือจับอาวุธนะซึ่งเป็นมือจับอาวุธแบบตัดเฉียงอ่ะตัดเฉียงแล้วก็มีรูโบตรงนิ้วก้อยนะแบบนี้เลยเนี่ยคู่ที่3ก็จะเป็นมือจับอาวุธนะแต่ว่าต่างจากคู่ที่2เมื่อกี้ก็คือมันจะเป็นแบบตรงนะเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นตรงนะนี่นิ้วก้อยก็จะเป็นรูโบเหมือนกันนะนี่นิ้วก้อยนิ้วโป้งนี่เป็นรูโบแต่ว่ามันตัดตรงนะมือคู่ที่4ก็จะเป็นมือจับอาวุธเหมือนกันนะครับแบบนี้เลยแต่ว่าไอ้ตรงช่วงตรงเนี่ยไอ้ตรงอุ้งนิ้วก้อยเนี่ยมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบติดอย่างนี้เลยนะไม่ได้แบบกว้างออกมาอย่างเงี้ยแบบตรงนี้นิ้วก้อยแบบปล่อยออกมานะแต่ว่านี่มันจะติดเลยมันจะจับอาวุธไอ้พวกดาบคู่ได้ค่อนข้างจะแม่นเลยนะแน่นเลยนะเพราะว่ามันติดตรงนี้มันล็อกเลยอันนี้ก็ดีนะแล้วก็คู่สุดท้ายก็คือนี่ครับส่วนมือคู่ที่5ก็จะเป็นมือแบแบบนี้นะคู่ที่5นะแบแบบนี้เลยนะที่จะต่างจากคู่อื่นก็คือเพราะว่าตรงเดือยนี้ครับเนี่ยมันจะมีเดือยตรงเนี้ยที่ยาวกว่าไอ้พวกมือกำหมัดอื่นๆนะอย่างเงี้ยดูดิโอ้โหยาวกว่าเยอะเลยนะแล้วก็เดือยนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเนี่ยขยับได้เนี่ยพอมันขยับนี้ได้ก็สามารถจะแบมือแบบนี้ได้นะหรือจะก้มอย่างนี้ก็ได้นี่อันนี้คือคุณสมบัติที่แตกต่างจากมือไอ้พวกจับอาวุธนะเนี่ยมันเป็นประมาณนี้เลยโคตรดีก็มาอีกคู่หนึ่งนะก็มีทั้งหมด5คู่นะแบบนี้เลย Phantom Freedom นี่ก็จะมีฐานแถมมาให้ครับนี่ก็จะมีฐานลักษณะอย่างนี้นะโอ้ดูดีเทลก่อนครับเหมือนเป็นฐานทัพบัญชาการเลยครับโอ้โหมีดีเทลมีธงมีท่อนะครับเนี่ยค่อนข้างจะสวยงามนะแล้วฐานนี้ก็จะมีลูกเล่นนะนั่นก็คือเจ้าตรงนี้เลยนะด้านหลังของมันสามารถเปิดได้นะ เป็นแบบเป็นกระเป๋าแพ็คเก็บของเลยเก็บอะไหล่เก็บไอ้พวกชิ้นส่วนที่เราจะต้องมาใส่ประกอบนะ
โอ้โหโคตรดีนะแต่เสียอยู่อย่างเดียวนะคือมันค่อนข้างจะเก็บได้น้อยไปหน่อยอ่ะแล้วของที่เขาให้มานี่มันคือโคตรเยอะอ่ะเนี่ยนี่ผมยังไม่ได้ใส่มือสักเท่าไหร่นะนี่ถ้าเติมเข้าไปอีกนะดูดิ ใส่ไม่ได้เลยอ่ะดูเด็เต็มโครกเลยอ่ะโอ้โหเนี่ยนี่คือข้อเสียหน่อยนะโอ้น่าจะทำให้มันแบบใหญ่ๆแล้วกว้างๆแล้วเก็บได้หมดนะนี่เขาให้มาเยอะจนเก็บไม่หมดอ่ะแล้วมันทะลักอ่ะดูดิ นี่เขาคำนวณมาถูกมาดีหรือเปล่าวะเนี่ยมันเก็บได้ไม่หมดนะเนี่ยอันเนี้ยแต่ว่าก็มีลูกเล่นตรงนี้เหมือนกันนะนี่ก็คือตรงช่วงเม็ดๆนะนี่เพื่อนๆจะเห็นเม็ดๆนะเม็ดพวกนี้ถอดได้นะเพื่อจะมาเป็นรูแบบนี้นะเนี่ยสามารถจะเคลื่อนย้ายตำแหน่งได้นะเพราะว่ามันจะมีขาตั้งนะขาตั้งก็มีอยู่3ชิ้นแบบนี้นะก็จะมีชิ้นตรงกลางซึ่งจะเป็นชิ้นหนาๆหน่อยนะแต่สั้นนะไอ้พวกนี้นี่คือจะยาวกว่าเนี่ยอันนี้จะยาวเลยนะเนี่ยแต่นี้มันสั้นเนี่ยแต่อันนี้มันจะหนานะสั้นแต่จะหนาไอตัวสั้นนี่คือแกนตั้งที่เป็นเหล็กนะแต่เป็นเหล็กที่สามารถงอได้นะครับโอ้โหดูดิเนี่ยมันงอได้นี่ผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยตอนแรกผมนึกว่ามันงอไม่ได้นะเอาที่ไหนได้มันงอได้ว่ะดูดิแข็งโป๊กเลยอ่ะเอาไว้สำหรับเสียบตรงนี้นะตรงกลางนี่มันจะมีที่เสียบรูตรงกลางนี้นะแล้วก็เสียบเข้าไปแต่ว่ามันจะไม่ฟิตนะมันจะไม่ฟิกแบบแน่นๆนะมันจะหมุนได้ด้วยนะเนี่ยมันหมุนได้นะเนี่ยหมุนตามมือผมเลยเนี่ยเดี๋ยวดูมองไม่เห็นนี่แบบนี้นะเนี่ยมันหมุนแบบนี้นะเนี่ยหมุนได้รอบแล้วก็ไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ค้ำยันไอ้ดาบใหญ่อ่ะเนี่ยมันก็จะมีรูเสียบตรงที่ผมบอกเมื่อกี้เม็ดเนี่ยเราก็สามารถที่จะเสียบแล้วก็เลือกตำแหน่งได้นะเนี่ยแล้วเราก็ดัดคือมันเป็นเหล็กเหมือนกันนะเหล็กดัดได้เนี่ยแล้วเราก็ดัดว่าจะให้มันวางตรงไหนยังตำแหน่งไหนได้หมดเลยนะเนี่ยโคตรดีครับสำหรับแบบเนี้ยขาตั้งอย่างเงี้ยเราจะเสียบ Phantom Freedom นะตรงขาตั้งนะก็มาแงะตูดก่อนเลยนะเนี่ยรูตูดมันนี่เปิดรูตูดมันตรงนี้นะครับนี่เปิดมาแล้วมันก็จะมีร่องนี่ที่เสียบก็เสียบตูดมันเลยนะโดยใช้แกนอันนี้นี่ยืนเสียบมันโป๊ะเข้าไปก็จะเป็นอย่างนี้มันก็จะมีร่องเอาไว้เสียบแกนเหล็กตรงนี้นะครับนี่โป๊ะเข้าไปพอเจ้าตัวแฟนทอมนี่ไปเสียบกับฐานแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วตัวฐานนี่อาจจะเนี่ยเหมือนงองแงงมันไม่แน่นนะคือมันเสียบไว้แค่แบบเสียบเฉยๆนะมันไม่ได้ล็อกอะไรเลยนะผมว่าที่เขาทำอย่างนี้มาเนี่ยเพื่อว่าให้เราจับขยับได้นะเนี่ยคือแบบให้เราหมุนโชว์เนี่ยดูรูปร่างครับด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยดูแอคชั่นเนี่ยประมาณเนี้ยเนี่ยเพราะปกตินะหุ่นถ้ามันเสียบกับแกนแล้วนี่ถ้าเราจะขยับมาดูหมุนรอบตัวเราก็ต้องขยับทั้งฐานนะแต่นี่เขาทำให้มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็หมุนแค่เฉพาะตรงเนี้ยเนี่ยเราทำให้เราจัดดูรอบทิศได้นะผมว่าอย่างนี้มันก็เฟี้ยวดีนะเนี่ยแบบเนี้ยผมก็ดูได้นะเนี่ยแกนมันก็จับขยับได้คือยังไงมันก็ไม่หลุดนะจนกว่าเราจะยกออกมาอย่างเงี้ยมันถึงจะหลุดนะหรือไม่ก็เอียงอย่างเงี้ยมันถึงจะล้มนะแต่ถ้าเกิดเราอยู่แบบเนี้ยมันไม่มีวันหลุดนะถึงแม้มันจะขยโยกโยกเยกเงี้ยแต่มันก็ไม่หลุดนะครับเนี่ยโคตรแน่นเลยเนี่ยแล้วก็สามารถหมุนได้โดยรอบดูรอบทิศจะดูด้านหน้าด้านหลังดูดีเทลโอ้โหดูความสวยงามของท่านี่ดูดิโคตรดีเนี่ยเราจะไม่จำเป็นจะต้องไปหมุนฐานนะฐานใหญ่ๆเราต้องหมุนดูอย่างเงี้ยเลื่อนไปเลื่อนมาอย่างเงี้ยมันลำบากนะอย่างนี้รู้สึกง่ายกว่าเยอะเป็นไงล่ะโคตรเฟี้ยวโคตรสวยแล้วนี่ก็จะเป็นการเทียบความสูงนะระหว่าง Optimus Prime นะจากค่ายโบคีแล้วก็ Phantom Gundam จากค่ายโซอี้นะแล้วก็ลักคลายจากบันไดนะซึ่งลักคลายก็จะมีความสูงขนาด1:12นะส่วนแฟนทอมก็1:100นะส่วนออปติมัสนี่ไม่รู้ว่ะ ก็มีความสูงก็จะอยู่ในราวๆ21เซนนะซึ่งแฟนทอมฟรีดอมก็จะอยู่สูงกว่าออปติมัสนี่ประมาณน่าจะ5มิลนะนี่มีขนาดความสูงก็ประมาณนี้นะโอ้โหยืนใกล้กันได้เลยนะ
โอ้โคตรสวยอะสรุปสำหรับผมนะสำหรับเจ้าตัว Phantom Freedom หรือ Phantom Transformation นะตัวนี้นะจากค่ายโซอี้นะผมบอกได้เลยว่าตัวนี้เป็นอะไรที่ผมว้าวมากๆเลยโคตรจะชอบเลยอ่ะหลังจากที่ได้ประกอบแล้วได้ยิ่งจับเล่นด้วยนะอื้อหือมันเป็นอะไรที่แบบโอ้โหลูกเล่นหลากหลายอ่ะแล้วอาวุธแม่งโคตรเยอะโดยเฉพาะตรงปีกอ่ะมันสามารถทำให้เราจัดท่าทางได้แบบโอ้โหแล้วแต่ที่เราจะคิดจะสร้างสรรค์เลยแล้วตัวหุ่นมันก็ค่อนข้างจะเท่แล้วก็เป็นฟรีดอมในแบบที่ผมค่อนข้างจะชื่นชอบด้วยอ่ะอะไรๆมันก็เลยดูลงตัวแล้วดูที่แบบอื้อหือ ค่อนข้างจะคุ้มค่าสมราคาที่ผมได้จ่ายไปเลยนะกับพันนิดน่ะสำหรับเจ้าตัวนี้นะแล้วก็ได้มาพร้อมเป็นหุ่นเหล็กด้วยอ่ะแล้วค่อนข้างจะแข็งแรงและแข็งแกร่งเลยนะโอ้โหมีพาร์ทเอฟเฟกต์มีอุปกรณ์เรียกได้ว่าแบบให้มาแบบเยอะๆเลยอ่ะเนี่ยแล้วดีเทลรายละเอียดก็ถือว่าค่อนข้างจะดีใช้ได้นะขนาดไม่ได้ตัดเส้นหรือติดดีแคลสติกเกอร์น้ำอะไรเลยนะก็ยังถือว่าหูออกมาได้สวยสดเลยเนี่ยมันทำให้ผมกระตุ้นนี่อยากจะไปลองทำสีตัวนี้ให้มันดูแบบสะดุดตาและถูกใจผมยิ่งกว่านี้นะดูครับความสวยงามของมัน โอ้โหแล้วการขยับเล่นเนี่ยผมบอกเลยนะว่าขยับเล่นไม่ยากเลยนะเราอาจจะสับสนเรื่องการขยับปีกไปบ้างนะแต่ถ้าจับบ่อยๆนี่ก็จะรู้กลไกมันนะพอรู้กลไกมันนะการจับขยับอะไรพวกนี้แอคชั่นท่าก็จะง่ายเนี่ยแล้วรู้สึกสนุกด้วยนะตัวเนี้ยเฮ้ยเป็นตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันดูเหมือนวุ่นวายนะแต่ว่าขยับได้โคตรมันอ่ะเพราะว่าดูดิ มันค่อนข้างจะสมส่วนแล้วก็สวยงามมากๆเลยอ่ะโอ้โหสำหรับผมนะเจ้าตัว Phantom Freedom ตัวนี้นี่คือมี10ผมให้10เลยว่ะข้อเสียของมันก็มีแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะโดยรวมๆนี่ผมโคตรชอบเลยอ่ะโอ้โหสำหรับงานค่ายโซอี้โมเดลผมอยากจะให้เป็นตัวต่อไปนี่เป็นเจ้าตัวที่คล้ายๆกับ Justice อ่ะ เพราะว่าผมชอบไอเนี้ยนะชอบคู่ของกันดั้มซีดอะอยากให้หุ่น2ตัวเนี้ยมายืนคู่กันเลยนะโอ้โหนี่ถ้าเขาออกเป็น Justice กันดั้มบ้างนะจะเป็นยังไงนะโอ้โหผมนี่ตื่นเต้นเลยว่ะโอ้โหสุดจริงครับสำหรับเจ้าตัวนี้